ยไหมคะเวลาดูซีรีส์เกาหลีแล้วเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็คิดว่าเอ้าทำไมถึงทำแบบนี้ได้ด้วยอ่ะหรือบางคนที่เคยไปเที่ยวเกาหลีแล้วเห็นอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันยังไงกันนะบางเรื่องก็ดูแปลกแต่ถ้าได้รู้ที่มาที่ไปแล้วก็มันก็สมเหตุสมผลมากกว่าที่คิดไว้นะวันนี้ Diary of Jang Ji-Woo จะพาไปดู10เรื่องปกติของคนเกาหลีที่คนนอกไม่เข้าใจเรื่องที่เห็นแล้วต้องพูดว่า That's so Korea เรื่องที่1กรรไกรในประเทศเกาหลีไม่ได้อยู่แค่บนโต๊ะทำงานแต่อยู่บนโต๊ะกินข้าวด้วยถ้าไปร้านปิ้งย่างเกาหลีแล้วเห็นพนักงานหยิบกรรไกรมาตัดเนื้อหมูบนเตาอย่าแปลกใจไปค่ะที่เกาหลีกรรไกรไม่ใช่อุปกรณ์สำนักงานอย่างเดียวแต่คืออุปกรณ์ครัวอเนกประสงค์ที่ขาดไม่ได้ตัดซัมกยอบซาลบนเตาตัดบะหมี่ในหม้อตัดก้านผักดองในจานกรรไกรเนี่ยทำได้หมดเลยและที่สำคัญคือเร็วกว่ามีดมากแล้วทำไมถึงเป็นกรรไกรล่ะก็เพราะว่าเนื้อเกาหลีส่วนใหญ่ปิ้งทั้งชิ้นบนเตาตรงหน้ามีดตัดบนพื้นผิวร้อนได้ยากแต่กรรไกรยกตัดกลางอากาศได้ทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเกาหลีที่ชอบปาลี่เร็วๆหน่อยไม่มีเวลารอให้เนื้อเย็นก่อนตัดหรอกค่ะและนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ร้านอาหารเกาหลีใช้กรรไกรบนโต๊ะมานานแล้วจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่คนทั่วโลกเห็นแล้วต้องพูดว่า That's so Korea เรื่องที่2สั่งอาหาร1จานแต่โต๊ะเต็มไปด้วยอาหารอีกหลายอย่างที่ไม่ได้สั่งแล้วทั้งหมดก็ฟรีครั้งแรกที่ไปร้านอาหารเกาหลีหลายคนสั่งข้าวกับซุปไป1ชุดแล้วตกใจเมื่อพนักงานเอาจานเล็กๆมาวางบนโต๊ะเพิ่มอีก 6-7 จานโดยที่ไม่ได้สั่งนั่นคือพันชันเครื่องเคียงที่มาพร้อมกับทุกมื้อฟรีและเติมได้ไม่อั้นด้วยในบางร้านแต่พันชันไม่ใช่แค่ของแถมธรรมดานะคะมันคือการสื่อภาษาของ hospitality ในวัฒนธรรมเกาหลียิ่งร้านดียิ่งพันชันเยอะและประณีตด้วยร้านที่เจ้าของภูมิใจจะไม่มีวันเสิร์ฟแค่จานเดียวเพราะนั่นหมายถึงการไม่ให้เกียรติแขกวัฒนธรรมนี้เนี่ยมาจาก core value ที่ฝังรากในสังคมเกาหลีมาหลายร้อยปีเจ้าบ้านต้องดูแลแขกให้ดีที่สุดและดีที่สุดในเกาหลีหมายถึงโต๊ะที่เต็มไปด้วยอาหารแปลกหรือเปล่าก็อาจจะแปลกแต่พอรู้ที่มาแล้วมันก็สวยงามมากเลยค่ะ That's so Koreaเรื่องที่3ถ้าเดินในกรุงโซลช่วงหน้าหนาวคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังเดินในหนังขาวดำเราอยากจะขอท้าทุกคนนะคะลองเสิร์ช Google ด้วยคำว่า People in Winter in Korea คุณจะเห็นอะไรคุณจะเห็นสีดำสีเทาสีน้ำตาลสีครีมหรือสีขาวซ้ำกันทั้งถนนเลยค่ะไม่ใช่เพราะว่าคนเกาหลีไม่มีสไตล์นะคะแต่มันเป็นเพราะการกลมกลืนน่ะคือส่วนหนึ่งของเอสเตติกของเกาหลีค่ะเกาหลีจะมีคำศัพท์คำหนึ่งนะคะที่เรียกว่านุนชินะคะก็คือการอ่านบรรยากาศรอบข้างปรับตัวให้เข้ากันแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในแค่การสนทนาแต่ว่ามันอยู่ที่วิธีการแต่งตัวด้วยนะคะการใส่เสื้อสีสดในฝูงชนเนี่ยที่เกาหลีก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิดนะคะแต่มันจะทำให้คุณโดดออกมาค่ะและในวัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับการกลมกลืนกันน่ะนั่นก็คือสิ่งที่หลายคนพยายามหลีกเลี่ยงที่จะโดดเด่นออกมาคนเดียวค่ะผลลัพธ์ก็คือในโซช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันก็เหมือนแฟชั่นอีดิทอเรียลที่ไม่มีใครกำกับแต่ทุกคนเลือกที่จะลุคเดียวกันเองโดยธรรมชาติ That's so Korea เรื่องที่4ที่เกาหลีเดิน100เมตรจะเจอร้านสกินแคร์3ร้านไม่ใช่เรื่องเกินจริงถ้าเดินในย่านฮงแดหรือมยองดงคุณก็จะเจอร้านสกินแคร์ทุกๆ50เมตรเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโอลิฟยัง Innisfree Nature Republic Etude Laneige เรียงกันเป็นทิวราวกับว่ากำลังแข่งกันอยู่เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีมูลค่าตลาดบิวตี้สูงที่สุดในโลกโดยมีมูลค่าส่งออกสินค้า K-Beauty มากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีแต่ทำไมล่ะก็เพราะว่าในเกาหลีการดูแลผิวไม่ใช่เรื่องของความสวยงามแต่มันคือการรักษาภาพลักษณ์ต่อสังคมหรือเทมยอนนั่นเองผิวดีในเกาหลีไม่ได้แปลว่าสวยแต่แปลว่าฉันดูแลตัวเองฉันใส่ใจฉันให้ความเคารพต่อคนรอบข้างและนั่นก็คือเหตุผลที่ผู้ชายในเกาหลีก็ใช้สกินแคร์เหมือนกันเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเพศแต่มันคือเรื่องของ social responsibility That's so Korea เรื่องที่5ประเทศที่ผู้ชายใช้สกินแคร์มากกว่าผู้หญิงในหลายประเทศเกาหลีใต้คือตลาดเมลกรูมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อหัวประชากรเลยค่ะผู้ชายเกาหลีใช้เงินกับสกินแคร์และเครื่องสำอางมากกว่าผู้ชายในประเทศอื่นๆเกือบทั้งโลกทำไมเกาหลีถึงเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า grooming ในเกาหลีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเพศค่ะมันเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองอีกแล้วการดูแลตัวเองก็คือการแสดงความเคารพต่อคนรอบข้างไม่ว่าคุณจะเป็นใครบวกกับ K-pop K-drama ที่ทำให้ male beauty standard เปลี่ยนไปทั่วโลกสิ่งที่เริ่มจากเกาหลีตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยน beauty industry ของทั้งโลกด้วยเช่นกัน That's so Korea เรื่องที่6 T-money บัตรใบเดียวที่ขึ้นรถไฟจ่ายกาแฟจ่ายค่าแท็กซี่ได้หมดลองนึกภาพนี้นะคะตื่นเช้าแตะบัตรขึ้นรถไฟใต้ดินไป
ทำงานแวะซื้อกาแฟที่ร้านสะดวกซื้อตอนเที่ยงสั่งข้าวกล่องตอนเย็นขึ้นแท็กซี่กลับบ้านทุกอย่างใช้บัตรใบเดียวไม่มีการหยิบเงินสดเลยแม้แต่ครั้งเดียวมันจะสะดวกขนาดไหนนี่คือชีวิตประจำวันของคนเกาหลีกับการมีบัตร T-Money ค่ะ T-Money เปิดตัวในปี 2004 ก่อนระบบจ่ายเงินออนไลน์หลายๆค่ายเกือบ10 ปีและก่อนที่ผู้คนส่วนใหญ่จะคิดว่า cashless society เป็นไปได้แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือทำไมเกาหลีถึงทำได้เร็วขนาดนี้นั่นก็เป็นเพราะรัฐบาลเกาหลีมองระบบขนส่งเป็น infrastructure เดียวกันทั้งหมดไม่ใช่แยกเป็นหน่วยงานผลลัพธ์ก็คือระบบที่ seamless ค่ะจนคนเกาหลีรุ่นใหม่หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินสดมีหน้าตาเป็นยังไงปาลี่เนี่ยไม่ใช่แค่เร็วแต่มันส่งผลต่อการออกแบบชีวิตให้ไม่สะดุดเลย That's so Korea เรื่องที่ 7 คนเกาหลีไม่ได้รอรถพวกเขาจัดตารางชีวิตตามรอบรถที่ป้ายรถบัสในกรุงโซลนะคะมีจอแสดงผลบอกว่ารถสายที่คุณรอจะมาถึงในกี่นาทีกี่วินาทีและตัวเลขนั้นแม่นยำจริงค่ะไม่ใช่แค่ประมาณ5นาทีแต่คือ4นาที12วินาทีแบบนี้เลยระบบนี้นะคะใช้ GPS Real Time Tracking ที่ติดตั้งในรถบัสทุกคันเชื่อมกับ Central System ที่คำนวณทราฟฟิกและระยะทางแบบไลฟ์ที่สำคัญคือมันยังเชื่อมเข้ากับแอปพลิเคชันแผนที่อีกด้วยและไม่ใช่แค่รถบัสมันรวมไปถึงรถไฟอีกต่างหากแต่ทำไมเกาหลีถึงลงทุนกับเรื่องนี้ได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าวัฒนธรรมปาลี่เลยค่ะการรอคือต้นทุนถ้าคนต้องยืนรอโดยไม่รู้ว่ารถจะมาเมื่อไหร่มันคือความล้มเหลวของระบบค่ะผลสำรวจพบว่าเกาหลีใต้มีระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพอันดับต้นๆของโลกและหนึ่งในเหตุผลหลักคือการวางแผนชีวิตได้จึงทำให้คนเชื่อใจระบบได้นั่นคือความแตกต่างที่ทำให้คนเลือกขึ้นรถสาธารณะแทนรถส่วนตัวเราจึงเห็นว่าคนเกาหลีใช้รถสาธารณะกันเยอะมากๆ That's so Korea เรื่องที่ 8 ประเทศนี้ไม่มีคำว่าช้าๆมีแต่ปาลี่นะคะแปลตรงตัวว่าเร็วเข้าแต่มันไม่ใช่คำสั่งนะคะมันคือ DNA ของชาติเลยค่ะเกาหลีหลังสงครามปี 1953 คือหนึ่งในประเทศที่จนที่สุดนะคะแล้วก็มี GDP ต่ำกว่าหลายประเทศด้วยซ้ำแต่ภายใน50 ปีเกาหลีกลายเป็น Top 10 Economy ของโลกและนักเศรษฐศาสตร์เรียกมันว่า Miracle on the Han River ความเร็วนั้นไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะมันฝังอยู่ในทุกอย่าง Delivery ที่ต้องส่งให้ทันภายใน30 นาที Internet Speed เร็วอันดับต้นๆของโลกตึกสร้างเสร็จในเวลาที่ประเทศอื่นยังแค่วางแผนหรือแม้แต่การสร้างเมืองใหม่เพื่อขยับขยายแหล่งทำงานที่อยู่อาศัยกระจายไปยังบริเวณรอบๆโซลได้อย่างประสบความสำเร็จแต่ปาลี่ก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะคะเพราะว่าเกาหลีก็มีอัตราการทำงานโอเวอร์ไทม์สูงและเสี่ยงต่อการเบิร์นเอาท์ด้วยเร็วที่สุดในโลกแต่ก็เหนื่อยและขยันที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน That's so Korea เรื่องที่ 9 จิมจิลบังสถานที่ที่คุณอาบน้ำกินข้าวนอนหลับและดูทีวีได้ในที่เดียวในราคาไม่กี่ร้อยบาทจิมจิลบังคืออะไรมันคือ Public Bath House ที่มีห้องซาวน่าห้องอบไอน้ำสระน้ำร้อนสระน้ำเย็นร้านอาหารห้องนอนและบางแห่งก็มีโรงหนังด้วยค่ะและค่าเข้าก็ไม่กี่ร้อยบาทแต่นอนได้ทั้งคืนจิมจิบังนะคะไม่ใช่เรื่องใหม่มันพัฒนามาจากมกโยทังนะคะหรือว่าโรงอาบน้ำสาธารณะที่มีมาในเกาหลีเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วในยุคที่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีห้องน้ำส่วนตัวแต่แม้ทุกบ้านจะมีห้องน้ำแล้วนะคะจิมจิบังก็ยังอยู่รอดได้เพราะมันไม่ใช่แค่ที่อาบน้ำไงคะมันคือ third place ของคนเกาหลีค่ะที่ไม่ใช่บ้านไม่ใช่ที่ทำงานแต่เป็นที่ที่คนมาพักใจมาเจอกันมาคุยกันมาอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่มีใครต้องการอะไรจากกันค่ะในเมืองที่วุ่นวายและกดดันแบบนี้นะคะจิมจิบังเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ทุกคนเท่ากันไม่มีสูตรไม่ต้องผูกไทยไม่มีตำแหน่งมีแค่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียว That's so Korea เรื่องที่ 10 ซูหนึ่งไม่ใช่แค่การสอบแต่มันคืออีเวนต์ระดับชาติที่ทุกคนในประเทศมีส่วนร่วมทุกปีในเดือนพฤศจิกายนจะมีวันหนึ่งที่เกาหลีทั้งประเทศจะเปลี่ยนไปค่ะตลาดหุ้นจะเปิดช้ากว่าปกติเพื่อให้การจราจรโล่งรถทหารและตำรวจก็จะวิ่งมาเพื่อส่งนักเรียนที่สายไปถึงสนามสอบและในช่วง listening test ที่กินเวลาประมาณ35 นาทีเครื่องบินทุกลำในน่านฟ้าเกาหลีก็จะต้องหยุดบินและเลี่ยงเส้นทางเพื่อไม่ให้เสียงรบกวนนั่นก็คือการสอบซูหนึ่งค่ะการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเกาหลีที่ใช้เวลาสอบ1 วันและกำหนดอนาคตของนักเรียนทั้งชีวิตทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นเพราะในสังคมเกาหลีมหาวิทยาลัยที่เข้าได้ไม่ใช่แค่ใบปริญญามันคือ social class บัตรผ่านสู่งานที่ดีคู่ชีวิตที่ดีและการยอมรับจากสังคมนักเรียนเกาหลีหลายคนเรียนวันละ16 ชั่วโมงมาหลายปีเพื่อวันนี้วันเดียวค่ะ1 วัน 1 การสอบ 1 โอกาสและทั้งประเทศก็รู้ดีว่ามันหนักแค่ไหนจึงหยุดทุกอย่างเพื่อให้เด็กทุกคนมีโอกาสที่เท่ากัน That's so Korea เรื่องไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่า That's so Korea มากที่สุดคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะและถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังวัฒนธรรมเกาหลีมีอะไรซ่อนอยู่อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราและอย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจากช่อง Diary of Jang Ji-Hoo กันนะคะสำหรับวันนี้อันยอง